เป็นปีที่ 2569เอาปีหน้าปีหน้า69เป็นปี2024ไม่แซนปี2025 2568ก็เป็นปีที่มึนเอาคำเดียวเนาะปีนี้เป็นปีที่รักเลยล่ะปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยเขาช็อตฟิลเราล่ะ ปีนี้เป็นปีที่เจออะไรมาเยอะแต่ก็ทำให้รักตัวเองมากขึ้นปีนี้เป็นปีที่รักตัวเองปี2025เป็นปีที่อัศจรรย์ปีนี้เป็นปีที่สนุกที่ได้ทำงานเยอะภูมิใจที่มีเพลงเป็นของตัวเอง3 ซิงเกิลภูมิใจที่หนึ่งในความฝันเป็นการศิลปินนั่นเองวันถ่าย MV รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากปีนี้รู้สึกภูมิใจกับทุกเวทีที่ได้ผ่านปีนี้คือขึ้นสเตจแบบนับครั้งไม่ถ้วนเปิดชีวิตอยู่กับเวทีแบบทั้งปีเลยยูเล่นทอแทบจะเป็นบ้านหลังที่2จริงภูมิใจที่ได้เป็นเฟลิสค่ะเพราะว่าแบบได้ขึ้นเวทีได้เป็นเฟลิสแล้วก็ทุกอย่างได้โชว์ความมันเป็นที่ของเราค่ะ จริงของเซนก็เหมือนของพี่ลีเลยก็คือภูมิใจที่ได้เป็นเฟลิสการที่เราไม่มีความกังวลค่ะหมายถึงว่าถ้ามันไม่มีความกังวลมันก็คือความสุขยังไงล่ะความสุขของปีนี้ของหนูนะคือการที่ได้อยู่กับคนที่เรารักและก็รักเราอยู่กับแฟนคลับอยู่กับพ่อแม่อยู่กับอะไรอย่างเงี้ยแบบเขายิ่งทำงานก็ยิ่งไม่ได้เจอเขา มีความสุขที่ยังพอมีเวลานอนบ้างถึงแม้ว่าจะมีอีเวนต์หลายๆอย่างเข้ามาแต่ก็ยังมีเวลาให้นอนบ้างความสุขของเราคือการได้กลับบ้านในทุกๆวันเพราะว่ารู้สึกว่าตอนเปิดเทอมอย่างเงี้ยออกจากบ้าน6 โมงแล้วก็เข้ามาซ้อมที่ตึก4 ทุ่มกว่าจะถึงบ้านคือการได้กลับบ้านไปนอนบนเตียงนี่มันคือสิ่งเล็กๆที่มันเรียกว่าความสุขสิ่งเล็กๆที่มันเรียกว่าความสุขคือเรื่องจริงเพราะว่าปีนี้หาความสุขจากสิ่งเล็กๆจริงเพราะด้วยความที่เราทำงานกันเยอะแล้วเราเครียดกันเยอะก็จะมีโมเมนต์ที่เราหันมามองหน้ากันแล้วเรารู้ว่าเราเครียดเราก็จะพยายามหาสิ่งเล็กๆที่แบบอยู่ดีๆมันจะตลกขึ้นมาหรืออยู่ดีๆมันจะกลายเป็นแบบเรื่องหัวเราะขึ้นมาปีนี้แค่อะไรเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นใน1 วันเนี่ยก็มองให้มันเป็นเรื่องมีความสุขของคือการที่หัวใจได้พักบ้างเหมือนว่าคมปีชอบที่เราอยากได้ฟังมันคือความรู้สึกแบบว่าเราแอคทีฟตลอดเวลาเราทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาเราออกไปทำงานไปเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ว่าในโมเมนต์ที่เราได้แบบอยู่เฉยๆแล้วหัวใจเราไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องรู้สึกอะไรอ่ะอันนั้นคือรู้สึกว่าแฮปปี้ข้อแรกก็คือทิ้งโรคภัยไข้เจ็บไว้ในปีนี้อุบัติเหตุไม่เอาอย่างไม่เอาปวดเขาไม่เอาเลยปวดหลังไม่เอาไม่เอาแล้วที่2คือความไม่พอใจตัวเองความไม่มั่นใจเรื่องในคนอื่นด้วยอ่ะในคนอื่นแล้วที่3ก็คือความพอใจคิดว่ามันเป็นความแบบว่าความเต็มแก้วความเต็มแก้วแก้วความไว้เดี๋ยวเราไปเทแก้วใหม่ในปีหน้าต่อเริ่มแก้วใหม่แก้วนี้เก็บใช่เพราะว่าเปลี่ยนจากแก้วเป็นเหยือกปีหน้าเริ่มปีใหม่ปีหน้าเป็นกะละมังอาจจะเป็นเขื่อนอยากขอบคุณครอบครัวที่อยู่ด้วยตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยากขอโทษเพื่อนร่วมงานหรือทุกๆคนที่ผ่านมาในชีวิตแล้วทำอะไรไม่ดีใส่เขาอยากขอบคุณทุกๆคนอยากขอบคุณเพื่อนในวงที่คอยอยู่ข้างกันตลอดเวลาไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ขอโทษครอบครัวที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าแม่บ่นว่าหนาวจังเลยอยากลูกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนจะรู้สึกว่าปีนี้ทำงานเยอะมากๆแล้วก็จะได้เจอเพื่อนตลอดได้เจอแฟนคลับตลอดขอบคุณที่ทำให้ยังมีศรัทธากับสิ่งตรงนี้อยู่อยากขอโทษน้องขอโทษแม่ขอโทษพ่อด้วยเดี๋ยวไม่ครบพี่ด้วยครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวขอโทษที่ไม่ได้คุยด้วยขอโทษที่โทรมาแล้วก็จะยุ่งอยู่ตลอดก็ขอบคุณเพื่อนปีนี้มันจะไม่สามารถผ่านไปได้ถ้าไม่มีทุกคนอยู่จริงๆเพราะว่าเป็นปีที่ต้องการ emotional support เยอะมากรู้สึกว่าเหมือนเราอ่อนแอได้ตลอดเวลาเพราะด้วยความที่เราเจออะไรใหม่ๆต้องปรับตัวกับอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยการที่มีทุกคนอยู่รอบตัวรู้สึกว่าช่วยให้ปีนี้มันผ่านไปได้ด้วยขอโทษเพื่อนรอบตัวอีกเลยขอโทษทุกคนที่ทีมงานทุกคนรอบตัวที่ทำ
ำงานด้วยกันแล้วแบบบางทีอารมณ์เราก็สวิงขึ้นสวิงลงมากแล้วปีนี้เหวยก็กำลังจัดการตัวเองอยู่คือถ้าเราขอบคุณทุกคนเราได้เราคงขอบคุณทุกคนเพื่อนน้องพ่อแม่ทุกอย่างจริงแต่ถ้าขอบคุณมากสุดก็คงจะเป็นตัวเองเพราะว่าอยากแบบชมตัวเองแล้วขอบคุณตัวเองเยอะเราก็แบบเก่งจริงแล้วก็ขอโทษทุกๆคนน้องๆในวงอาจจะแบบว่าเป็นอินโทรเวิร์ตหน่อยชวนไปไหนอาจจะไม่ได้ไปเลยแต่ แค่นี้คนเดียว แต่ว่ารักนะคะรักนะคะ ทุกคนพูดกันไปหมดแล้วจริงๆก็อยากขอบคุณแบบ อยากต้องเสียงนั้น เอาจริงๆก็อยากขอบคุณทุกคนเหมือนกัน แต่ว่าอยากขอบคุณสิ่งที่อาจจะไม่ใช่บุคคลเหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เรื่องของแบบทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาคือถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือทำให้เราโตขึ้นในทุกวัน เฮ้ย ดีมาก บอกเลย เห็นไหมว้าวเลยเหรอแต่ถ้าเมื่อกี้ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามารวมถึงไม่ใช่บุคคลด้วยใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นขอโทษก็ได้แบบฟีดแบ็กมาหลายๆอย่างแล้วก็อยากจะขอโทษกับแบบสิ่งที่แบบว่าเปิดทำไปที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ขอโทษกับพี่ๆในวงในบางทีที่แบบดื้ออะไรอย่างนี้แต่ก็จะทำต่อ ขอบคุณที่เราได้เจอกันค่ะก็ดีใจที่มีทุกคนเป็นครอบครัวใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเด็กเราโตขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะที่เลือกที่จะมารักเฟลิกซ์ก็เลือกที่จะมารักเราทุกคนขอบคุณที่ซัพพอร์ตกันเสมอมามันทำให้พวกเรามีความสุขและทำให้เรามีแรงที่จะทำตรงนี้ต่อไปแล้วอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันเพื่อให้ทุกคนดีใจ เรื่องราวของหนูเลยนะขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูและตัวพวกเราที่ในวันที่เราไม่เชื่อในตัวเองมันเคยมีวันหนึงที่หนูท้อมากเลยว่าหนูแบบเข้าเองแล้วหนูไปเจอเขาเขียนนี่นั่นเองยาวๆหรืออะไรเงี้ยนอกจากเพื่อนในวงเราก็มีแฟนคลับนี่แหละที่แบบเขายังเชื่อในตัวเราเลยทำไมเราไม่เชื่อตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเพราะบางอย่างถ้าไม่มีแฟนคลับก็อาจจะข้ามไม่ได้ไป บางท่านค่ะชอบแบบโพสต์ว่าแบบการที่เราทำอย่างนู้นอย่างนี้แบบต่อชีวิตเขาอย่างเงี้ยเขาว่าต่อชีวิตเราหลายๆครั้งมากๆ ขอบคุณที่เลือกที่จะมาชอบพวกเรา ขอบคุณกำลังใจในทุกๆอย่างที่ทำรู้สึกดีมาก โอเค รู้สึกอยากขอบคุณใหม่เลยเพราะเมื่อกี้แค่รับนะคะเอาใหม่อยากขอบคุณสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของฟู้ดซัพพอร์ตที่คอยส่งมาให้พวกเราได้อิ่มท้องกันในทุกๆงาน เรียกได้ว่าทำให้แซงได้เติบโตข้อแรกก็คือขอให้พวกเราได้มีงานที่เราได้โชว์อย่างเต็มรูปแบบ เป็นสเกลไหนรูปแบบไหน รอติดตามข้อที่2เบลิสจะเป็นวงที่เก่งขึ้นให้ทุกคนภูมิใจ ในทุกด้าน ข้อที่ 3 พวกเราอยากเป็นวงที่ถ้าทุกคนพูดถึงที่ป๊อปเกิร์ลกรุ๊ปจะนึกถึงเบลิสค่ะ เซ็งนะคะ สวัสดีค่ะเอแคนนะคะ สวัสดีค่ะชาซีค่ะ ดิวค่ะสวัสดีค่ะชาลีค่ะสวัสดีค่ะ มันดูเป็นยากอย่างนี้ January February March April May June July August September October มันดูเป็นอย่างนี้คือตอนแรกที่เราเป็นเลเซอร์ทุกทีเนี่ยก็คือมันก็จะมีงานแต่มันก็อาจจะยังไม่ได้ทีขนาดนั้นแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามีเวลาให้เราพักผ่อนแบบว่ารักษาร่างกายแล้วก็ซ้อมเต้นกันอะไรแบบนี้ซึ่งพอเราได้เดบิวต์เป็นเฟรนด์แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะมีงานทียูอีเวนต์อะไรแบบนี้ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้แบบมีเวลาพักเยอะเท่าแต่ก่อนก็จะรู้สึกว่าแบบทำงานตื่นมานอนทำงานอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าปีนี้ผ่านไปเร็วมาก มีอะไรให้ทำทุกวัน เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างผ่านไปเร็วแล้วก็อะไรก็ไม่รู้มาก เพราะว่าปีเนี้ยได้ทำอะไรหลายอย่างทั้งซีรีส์ทั้งงานวง แล้วงานวงก็มีซ้อมก็เจอหน้าเพื่อนทุกวัน แล้วก็มีเรื่องเรียน แล้วก็มีเรื่องขับรถอีก ไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียว ใช้ชีวิตแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ความรู้สึกปีนี้ผ่านไปเร็วมาก เพราะว่ารู้สึกเหมือนเพิ่งเดบิวต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ก็แบบว่าทำนู่นทำนี่แบบแค่แบบว่าไม่ได้ว่างเลยใช่ก็แบบว่ามีงานนู่นงานนี่งานแล้วเราเลยแบบว่าผ่านไปเร็วปีนี้ผ่านไปเร็วมากเพราะว่าทุกวันเนี่ยยุ่งมากทำงานตั้งแต่เช้ายันมืดได้กลับบ้านไปแค่นอนแล้วก็ออกมาใหม่มันเลยทุกอย่างเลยผ่านไปเร็วแต่ว่าเขาบอกว่าช่วงเวลาที่มีความสุขจะผ่านไปเร็วเสมอ รู้สึกว่าปีนี้ผ่านไปเร็ว ไม่รู้ว่าแต่หนูก็รู้สึกว่าทุกๆปีมันเร็วแล้วมันก็จะเร็วขึ้นในทุกๆปี มันมักจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เสมอ จะว่าเร็วก็เร็วจะว่าช้าก็ช้าแหละถ้าเราคิดดูอยู่ดีก็แบบอุ้ยสิ้นปีแล้วนี่หนาแต่พอมาดูดีเทลแต่ว่าเราทำมันเยอะมากเลยในปีนี้
ว่าเซงยังไม่ได้แบบรู้สึกสนิทกับพี่ๆขนาดนั้นด้วยความที่แบบเป็นเด็กใหม่ด้วยแล้วก็แบบว่าเหมือนมันยังต้องค่อยๆซึมซับกับอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าพอตอนนี้ได้เป็นแบบเฟรนด์แล้วพอเวลามันผ่านมาด้วยกันจนจะมาปีใหม่อีกรอบแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีความผูกพันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดูซึมซับอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ครึ่งปีแรกที่เรายังเป็นในสรุปที่มันเป็นครึ่งปีที่หาอะไรหลายๆอย่างหาความพอดีของการโชว์หาความพอดีของการอยู่ร่วมกัน จริงๆเราเริ่มรู้สึกว่าท้ายปีเราเริ่มหาตรงนั้นได้ดีขึ้นและหาตรงกลางกันได้มากขึ้นการทำงานมันโฟล์ขึ้น เพราะครึ่งปีแรกเราเป็นเทรนนิ่งเราเป็นแบบว่ายังไม่เป็นศิลปินเต็มตัวรู้สึกมีความสุขนะเพราะว่ามันเหมือนว่าเราจะได้ก้าวเข้าสู่ความฝันเราจริงๆแล้วพออีกครึ่งปีหลังที่เราได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วก็เช็คลิสต์ความฝันไปเยอะมากอย่างเงี้ยก็ฟูลฟิลสุดๆหนูรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันเราเป็นไลฟ์สไตล์ที่เรายังแบบเป็นเทรนนีอยู่เรายังผิดพลาดได้เราจะผิดพลาดโดยที่เราไม่ได้รู้สึกเสียใจขนาดนั้นแต่พอเราเป็นศิลปินเป็นฟรีแลนซ์แล้วรู้สึกว่าไม่อยากผิดพลาดในการทำงานมันไม่ต่างขนาดนั้นคือตอนเราเป็นไลฟ์สไตล์ลูกี้เราก็ได้โชว์เราได้แบบประกาศเปิดตัวใดๆสิ่งที่ต่างมันอาจจะเป็นความกดดันมากขึ้นหรือว่าแบบความรับผิดชอบที่มันต้องแบบห้ามผิดแล้วนะหรือแบบนั้นมากกว่ามันรู้สึกว่ามันแบกความรับผิดชอบเยอะขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินแล้วเราไม่ใช่เด็กคนเดียวต้องพร้อมทุกอย่างเรามีข้ออ้างไม่ได้แล้วอย่างตอนที่เราเป็นไลฟ์สไตล์ลูกี้เพราะเรายังแบบไม่เป็นไรแต่ว่าพอเป็นศิลปินปุ๊บหนูรู้สึกว่าคำว่าไม่เป็นไรมันต้องหายไปได้แล้วเพราะว่ามันต้องได้อะมันต้องได้เลย ได้คุยกับพี่ทีมงานคนหนึ่งแล้วกันเขาเป็นเซฟโซนที่ดีมากทำให้เราได้เปิดใจแล้วก็ได้แบบมีความคิดในมุมมองอีกแบบหนึงให้มันแบบว่าว้าวแล้วมันรู้สึกว่าการทำงานไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วเมื่อเจอพี่คนนี้ คือล่าสุดเลยไปมิกโนเทนมาแล้วทีนี้เดินออกมาแล้วมีพี่ทีมงานคนหนึ่งที่ปกติแล้วอ่ะเขาไม่ค่อยชมเราเลยเวลาที่เราชมเสียงเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ถึงมาตรฐานหรือมันอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะยังไม่สุดแต่ว่าครั้งล่าสุดได้รับคำชมแล้วก็ดีใจมาก คือตอนที่โชว์ที่บางแสนวันนั้นรู้สึกว่าตัวเองแบบที่สินาการเป็นศิลปินวันนั้นแบบว่าแฮปปี้ที่สุดคือการได้มีเพลง3เพลงในปีนี้รู้สึกว่าชอบถ่าย MV มาก การที่ได้ไปขึ้นคอนไลท์แคนเพราะว่า Impact มันทำให้เราแบบจ่ายความเป็นศิลปินได้แบบเต็มร้อยมันก็เลยทำให้เราแบบมีไฟมีความฝันทุกครั้งที่เราได้แบบไปเยือน Impact Big Mountain มันเหมือนได้พรูฟอะไรบางอย่างถึงเราจะขึ้นแค่4เพลงแต่ว่ามันเป็น4เพลงที่มีความสุขมากเลยอะมันรู้สึกแบบเราเป็นศิลปินว่ะเราเห็นคนดูกรี๊ดเราเห็นคนดูแบบส่งเสียงเชียร์ให้เรามันแบบมันฟูลฟิลเลย เป็นไปได้จะอยู่แทร็กนิเทศตั้งแต่แรกตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบว่าเข้ามาประกวดแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสเข้ามาทำตรงนี้ก็เลยเลือกสายสถาปัตย์ไปเพราะว่าน่าจะเป็นทางเดียวที่เราน่าจะไปรอดอยู่แต่พอมันได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงนี้แค่รู้สึกว่ามันยากมากกับการที่มันต้องแบบว่าตัดงานพวกนี้สุดเพราะว่างานมันเยอะมากจริงๆนะมันแบบสถาปัตย์มันต้องแบบสร้างมันต้องนู่นต้องนี่แบบมันเยอะมากจริงๆก็รู้สึกว่ามันคงต้องเลือกเส้นทางอนาคตอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่อยากจะแก้แต่โดยรวมแล้วไม่มีเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันกำลังจะไปได้ดีเฟลิสกำลังที่จะโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดมันเป็นประสบการณ์เป็นแบ็คกราวด์ทำให้เฟลิสฐานแน่นขึ้นเพื่อที่จะโตไปได้สูงขึ้น จะตั้งใจลดน้ำหนักตั้งแต่ต้นปีเพราะว่าการที่เรามั่นใจในรูปร่างตัวเองเนี่ยถ้าเรามั่นใจปุ๊บหลายๆอย่างก็จะดีไม่มีเพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านไปไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ปล่อยให้มันไปเป็นตามธรรมชาติแล้วก็ทำใจยอมรับในทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เสียดายที่จะต้องกลับไปแก้อะไร ไม่แก้ไขอะไรเลยเพราะว่าก็อย่างไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอ่ะเป็นเรื่องปกติของชีวิตอยู่แล้วถ้ามันไม่ดีก็คือเป็นบทเรียน ถ้าต้องแก้อะไรจริงๆ ถ้าอยากให้อะไรมันดีขึ้นจริงๆ อยากให้สุขภาพดีขึ้นปีนี้เหมือนเป็นเบญจเพศของคนที่ยังไม่เบญจเพศหนูไม่รู้จะใช้คำไงคือหนูเพิ่ง20เบญจเพศเพิ่ง25ใช่ไหมแต่ว่าหนูป่วยเยอะมากคือเข้าโรงพยาบาลแบบนี้เราก็ไม่รู้ไม่ว่าจะท้องไม่ว่าจะเท้าไม่ว่าจะขาไม่ว่าจะหัวดีไม่โดนหัวใจพี่ชาลีแม่ใหญ่ของวงแม่แซกเองเป็นเหมือนแม่ทัพของวงเป็นเหมือนคนที่คอยรับฟังปัญหาทุกอย่างแล้วก็คอยเข้าใจทุกคนเป็นคนที่ขับรถตัวแซงรับสบายที่สุด ถึงที่ชาลีปีนี้ได้เห็นความร้อนของพี่ชาลีเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พี่ชาลีเริ่มกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวเองต่อหน้าสาธารณชนมากขึ้น
มันมีเสน่ห์มากๆมันน่ารักมากๆพี่ชาลีหรอก็รู้สึกว่าเอ็นดูอ่ะเป็นฟิลที่ใหญ่ที่เราเอ็นดูเขาและเขาก็เอ็นดูเราด้วยหรือว่าบางเขามองหน้าก็รู้สึกแบบว่าว่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่ชาลีพูดเหมือนปีที่แล้วได้เลยแต่พี่ชาลีมั่นใจในตัวเองขึ้นมากๆเพราะว่าเก่งมากๆทั้งร้องทั้งเต้นทุกอย่างถึงพี่ลีรู้สึกภูมิใจในตัวพี่ลีมากฉันภูมิใจในตัวเธอมากเพราะว่าคือเธอได้ก้าวผ่านอะไรเยอะมากคือเธอมีความมั่นใจในตัวเองเยอะขึ้นเห็นแล้วแฮปปี้อ่ะเห็นแล้วแบบดีใจที่สามารถทำได้แล้วก็เชื่อว่ามันจะดีขึ้นไปอีกแน่นอนแล้วก็อยากให้พี่ลีรักตัวเองมากขึ้นไปอีกเพราะว่าทุกคนรักพี่ลีเดียวพี่เจ้าหญิงเป็นเหมือนแม่อีกคนเหมือนกันจริงๆถ้าเป็นนักวงเนี่ยคือเป็นแม่ใจหมดเลยก็คือพี่เจ้าหญิงเป็นเหมือนแบบแม่ในด้านการใช้ชีวิตละกันการแต่งหน้าด้านการแต่งตัวอาหารการกินทุกอย่างเขาจะแบบว่าอ่ะนี่นะลองแล้วมันจะออกมาดีหมดเลยพี่เจ้าหญิงปีนี้เจอลุคของตัวเองแล้วเจอสิ่งที่เป็นสไตล์ของตัวเองรู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับมาเห็นคลิปเขาคือต้องดูตลอดเป็นน่ารักสวยเจ้าหญิงเหรอก็รู้สึกว่าถ้าวงนี้ไม่มีเจ้าหญิงเนี่ยน่าจะเละเทะกันมากกว่านี้เจ้าหญิงเป็นคนที่น่าจะตกพวกเราให้อยู่ในกรอบกันมากขึ้นเป็นแม่ที่แบบคอยแนะนำคอยชี้แนะละกันนะพี่เจ้าหญิงเหมือนกันเลยให้มั่นใจในตัวเองเยอะๆเพราะว่าเก่งแล้วทุกอย่างที่ทำมันออกมาดีที่สุดแล้วแบบว่าไม่อยากให้แบบรู้สึกว่ามันต้องเพอร์เฟกต์ไปมากกว่านี้ตอนเนี้ยธรรมชาติมันน่ารักอยู่แล้วเจ้าหญิงก็คือพี่โตคนถัดไปเอาจริงๆเจ้าหญิงโตมากนะโตมากเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องแบกรับแบบว่าความเป็นแบบเหมือนพี่โตอีกคนหนึ่งช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจ้าหญิงก็คือมีความโตจริงๆแล้วก็เก่งมากพี่เชลเป็นแม่ด้านชีวิตเหมือนกันจะเป็นในชีวิตในโหมดที่แบบใช้ชีวิตแบบดีๆถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยเราควรจะทำอย่างนี้นะแล้วก็เป็นคนที่ขับรถได้น่ากลัวพี่เชลคือไปสุดในทางแล้วเป็นคนที่พูดอะไรก็ตลกไปหมดทุกอย่างคือเขามีเซนส์ของความเป็นสายฮาซึ่งหนูว่าปีหน้าน่าจะได้เห็นพี่เชลในฮาอีกเยอะขึ้นมากๆเพราะว่าเขาเป็นตัวเองมากๆไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้องเขาเป็นยังไงอย่างนั้นจริงๆเชลโอ้ยเหมือนกันขอให้มั่นใจมากๆเชื่อมั่นในตัวเองเชลซีก็คือขอบคุณที่เป็นทั้งเสียงหัวเราะเป็นแบบตัววีนคือมันไม่มีใครเหมือนเชลซีจริงๆดีใจที่ได้รู้จักน้องได้รู้จักรุ่นน้องโคซายอีกคนอยากให้เชลคิดน้อยลงหน่อยช่างมันให้ได้อีกหน่อยเชลเป็นคนเก่งมากๆและเชื่อว่าเชลจะทำได้ทุกอย่างถ้าเชลตั้งใจพี่พิมอันนี้อาจจะไม่ใช่แม่ธรรมดาเป็นเจ้าแม่ด้านการเต้นเขาเป็นคนที่เต้นแบบว่าสุดยอดมากแล้วคือเป็นเหมือนแบบเจ้าแม่ด้านการสอนเต้นละกันนะเป็นตำรวจจับท่าด้วยพี่พิมก็ยังเป็นครูสอนเต้นของหนูเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เพราะว่าเขาก็ยังจะต้องแล้วก็นี่ทำแบบนี้นะเป็นครูสอนเต้นเป็นผู้มีพระคุณละกันในการเป็นไอดอลทีมหรอคู่หูตบตีกันบ้างแต่ก็รักกันเหมือนเดิมใช่ทีมเห็นน้องแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเองมีความฝันเคยแบบเดบิวต์แล้วก็แบบรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่แบบมีไฟแล้วก็สู้มากคนนึงน้องพรีมน้องเป็นคนที่มีความตั้งใจเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายที่สุดดีกว่าแล้วเป็นคนที่แบบมีแพชชั่นแรงกล้ามากๆขอบคุณที่น้องพรีมมีสิ่งนี้เพื่อแบบพุชทุกคนแล้วก็ขอให้ไฟนี้มันเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วกันขอให้มันไม่มอดไปก่อนขอให้ยังเป็นคนที่มีความหวังแบบนี้ไปเรื่อยเจแคร์มันนี้ก็เป็นแม่มันนี้ก็อยู่ในโหมดเพื่อนอาจจะดูคนละเจนเขาอาจจะเป็นแบบเจนแบบเบบี้บูมเมอร์แต่งเป็นอัลฟาอะไรอย่างนี้แต่บางทีเขาก็ดูเป็นเจน4แล้วเซยก็เป็นเจน Y อะไรบางทีแล้วก็แบบไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรแล้วแต่อารมณ์จริงๆแค่หรอได้รู้จักน้องมากขึ้นดีกว่าตั้งแต่ในสรุปกีนะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยสนิทกับแคร์แล้วก็มีมุมที่เข้ากับน้องได้แต่มันก็จะมีบางมุมที่เรารู้สึกว่าเรายังเข้าไม่ถึงน้องแต่พอปีนี้ผ่านมาเนี่ยเหมือนแบบว่าเข้ากันได้มากขึ้นเลยขอให้แคร์เป็นเด็กในสายตาหนูตลอดขอให้แคร์เป็นเด็กน่ารักอย่างนี้ตลอดไปแคร์เป็นจิ๋วที่น่าเอ็นดูเสมอแล้วก็เป็นน้องที่โตมากๆอีกคนหนึ่งบางทีก็คือโตกว่าชาลีด้วยซ้ำเก่งมากๆแคร์รู้สึกว่าแคร์ปีนี้ก้าวผ่านอะไรเยอะเหมือนกันปีที่แล้วโตขึ้นแล้วปีนี้แคร์โตขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆขอหนึ่งอย่างว่าอย่าเพิ่งทิ้งความสดใสของตัวเองไปจริงๆแคร์เป็นคนที่แบบก็มองแคร์ยิ้มก็เราก็ยิ้มตามแล้วอะอยากให้คงความสดใสอันนี้ไว้ไม่ต้องรีบโตมากขนาดนั้นก็ได้โตก็ดีแต่ว่าเด็กด้วยแซงปีนี้รู้สึกว่าแซงป้อมเบื่อเยอะขึ้นเพราะว่าอาจจะเพราะว่าปีนี้แซงกำลังเข้ามหาลัยแซงก็กำลังวุ่นวายเหมือนตอนที่ปีที่แล้วหนูวุ่นวายนี่แหละก็เข้าใจมากๆอยากจะให้แซงโตขึ้นเร็วๆโตขึ้นทัน
ความเป็นอยู่รีบๆโตนะ แต่มันมีทรงแล้วมาแล้วอีกนิดนึง แจ้งหรอเรียกว่ามองเป็นคนละคนกับตอนเป็นไนซ์สรุปกี้เลยกับตอนต้นปีก็คือแจ้งหนึ่งกับแสงสองคนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดูมันมากเพราะมันเป็นน้องอ่ะรู้สึกเหมือนได้แบบมีน้องสาวจริงๆคนหนึ่งอะไรเงี้ยขอให้เลิกง่วงนอนขอให้ไม่มึนจะดีขึ้นมากๆในปีหน้าเก่งแล้วแต่ว่ามึนไปนิดนึงแต่ทุกวันนี้ก็คือโตขึ้นมากๆแล้วแล้วก็มีอะไรก็คือแบบจะคอยซัพพอร์ตน้องเอาใจช่วยน้องในทุกๆอย่างน้องก็ยังเหมือนแบบยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะถ้าไม่มีอะไรก็มาปรึกษาพี่ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ น้องแสงต่อให้แสงนิ้วเยอะๆคืออยากพูดคล้ายๆกับของเชลเลยว่าแบบอยากให้โยนความคิดเรื่องมาทิ้งไปหน่อยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเกินไปมีความสุขในทุกๆวันแสงเป็นคนที่เพียวมากๆรู้สึกว่าอยากให้แบบรักษาความเพียวนี้ไว้อยากให้การทำงานในวงการมาพรากสิ่งนี้ไปจากแสงเพราะพี่คิดว่ามันคือเสน่ห์ของแสงแล้วแสงน่ารักมากๆที่แสงเป็นอย่างนี้ ยอดนอนวันละ4 ชั่วโมงทำได้ไง ปีนี้ที่ผ่านมา12 เดือนเนี่ยจะบอกตัวเองว่าสุดยอดทำทุกอย่างแบบไม่ได้บกพร่องมากเท่าที่มันควรจะเป็นรู้สึกว่าตัวเองแบ่งเวลาได้เก่งขึ้นมั้งคะมานั่งมองตัวเองปีนี้คือความคิดเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วมากมองอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปมากแบบปีที่แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยอะ อยากบอกตัวเองว่าเก่งมากๆ ก็ภูมิใจในตัวเองถือว่าเป็นปีที่ดีเลยไม่ค่อยมีอะไรแบบว่าขนาดนั้นมากแต่ถามว่ามีไหมก็มีแต่ผ่านมาได้แล้วผ่านมาได้แบบว่าสวยงามปีนี้อยากบอกว่าเก่งมากขอให้ปีหน้าเก่งขึ้นไปอีกปีหน้าอาจจะเจออะไรหนักหนาสาหัสกว่านี้ก็ขอให้มันผ่านไปง่ายๆผ่านไปเร็วๆ สู้ต่อไปนะชาลิมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็เก่งมากๆแล้วก็ทำความฝันตัวเองให้สำเร็จเป็นที่ภาคภูมิใจของตัวเองและทุกคนต่อไป อยากบอกว่าภูมิใจเก่งมากๆแล้วก็พยายามมากๆแล้วถ้าไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเรารู้ตัวเองดีว่าเราทำอะไรไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราภูมิใจตัวเองเสมออยากให้ตัวเองรักตัวเองมากกว่านี้นิดนึง ยิ้มให้ได้เยอะๆแบบที่บอกให้ทุกคนดูเยอะ ปีนี้งานไหนที่เรายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นก็อยากให้ได้ขึ้นทุกงานในปีหน้าอยากมีซีรีส์เล่นเยอะๆอยากเที่ยวต่างประเทศกับพี่ๆในวงอีก ปีหน้าอยากให้เฟลิสมีเพลง5 ล้าน ขอขั้นต่ำ5 ล้านสักเพลงขอให้เฟลิสมีขั้นต่ำ5 เพลงอยากมีงานทุกวัน365 วันไม่หยุดทำงานได้ตั้งแต่8 โมงเช้ายัน5 ค่ำ ก็ถ้าเจออย่างน้ำหนัก48อยากไปงานเฟสติวัลให้ครบทุกอันแบบว่าขึ้นโชว์อันไหนที่แบบเป็นโชว์ทีป๊อปเนี่ยอยากขึ้นให้หมดทุกอย่างเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่พอนึกถึงทีป๊อปก็กรุ๊ปนึกถึงเฟลิสปีหน้าปี 4แล้วก็หวังว่าตัวเองจะจบปี 4ปีหน้านะแค่นั้นเลยเย่ปีหน้าเราจะมาสร้างซิกแพคต้องเป็นที่แข็งแรงที่มีซิกแพคให้ได้เช็คลิสต์ต่อไปคอนเสิร์ตแบทไม่รู้ว่าเร็วไปไหมแต่ว่าถึงจะเร็วแต่จากที่เล็กๆก่อนก็ได้ทั้งโชว์ยูนิคโชว์เดี่ยวหรือว่าโชว์รวมเพอร์ฟอร์แมนซ์อยากให้ทุกคนแบบมานั่งรวมแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตพวกเราจริงๆขอให้การเรียนผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่ไม่ตะกุกตะกักขอให้หนูผ่านปี 2นี้ให้ได้เราอยากไปวิ่งตอนเช้าให้ได้ อีกอย่างคือกล้าแต่งตัวกล้าแบบมั่นใจแล้วก็กล้าแต่งตัวมากขึ้น มีซิงเกิลเยอะๆและหลากหลายได้ไปโชว์ต่างประเทศเยอะๆแล้วก็มีคอนเสิร์ต หุ่นดีขึ้นกินดีขึ้น นอนดีขึ้น เรียนดีขึ้น อ่านหนังสือเยอะขึ้น ฝึกสกิลใหม่ๆเยอะขึ้น เรียนภาษากลับมาทำอาหารกินเอง กลับมาทำโครเชต์เล่นกีตาร์ให้เก่งขึ้นอีก ฝึกเปียโนใหม่ ฝึกภาษาจีน ขอให้เฟลิสทุกคนมีสุขภาพที่ดี ขอให้คอนเสิร์ตไรเซอร์เราผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้เรามีไม่รู้ไม่ว่าจะแฟนมีตแฟนคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามสักหนึ่งอย่างให้เราได้ขอให้แฟนคลับดูแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ขอให้ซีรีส์ที่ได้เล่นจนความสำเร็จขอให้ได้เล่นซีรีส์อีกหลายๆเรื่องเพราะว่าชอบมากขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ยิ้มได้ทุกวัน